แล้วก็ที่ต้องระวังก็คือโน้ตที่บรรทัดที่4นะครับห้องที่2ไอตรงเมโลดี้เนี่ยนะครับไอตัวโดตัวที่ตาดาดาดามันจะต้องไม่กดโน้ตตัวมีนะมันจะไม่มีเสียงตัวมีนี่นะครับเนี่ยไม่มีตัวนิ้วโป้งนะครับไม่มีตัวมีนะครับอันนี้ต้องระวัง